ลองจินตนาการดูนะครับว่าเรากำลังถือหุ้นของบริษัทหนึ่งที่กำลังขยายตลาดเข้าไปในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังร้อนแรงสุดๆอย่างเวียดนามอ่าฮะคือตัวเลข GDP ไตรมาสล่าสุดของเขาเนี่ยโตเฉียด 8% เลยนะครับ ภาพมันควรจะออกมาแบบสวยงาม ยอดขายพุ่งกระฉูดกำไรทำจุดสูงสุดใหม่ใช่ไหมครับ มันควรจะเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ความจริงที่ตื่นมาเจอคือเอ่อกำไรสุทธิในไตรมาสเดียวกันนั้น กับร่วงดิ่งลงไปกว่า 64% โห ร่วงแรงมากนะคะนั่น ใช่ครับ นี่คือฝันร้ายแบบย้อนแย้งสุดๆ ที่นักลงทุนของ SNNP กำลังเผชิญหน้าอยู่ครับ และนั่นก็คือภารกิจของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ น่าติดตามมากค่ะ เราจะมาชำแหละงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 ของบมจ.ศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งเจ้าของแบรนด์สแน็คระดับตำนานอย่างเจเล่เบนโตะแล้วก็โลตัสครับ ค่ะ คือเราอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยนี่คือแชมป์เก่าที่กำลังจะหมดสภาพ หรือว่าเป็นแค่นักสู้ที่ยอมเจ็บตัวในยกแรก เพื่อรอจังหวะเปลี่ยนเป็นร่างทองในยกต่อไปกันแน่ครับ ไปวูบไปเกือบ 65%เนี่ย ปฏิกิริยาอัตโนมัติของตลาดคือการเทขายหนีตายก่อนเลยถูกไหมคะ ฮะแน่นอนครับตัวเลขมันน่าตกใจ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราก้าวถอยหลังออกมานิดนึงแล้วก็ลองชำแหละลงไปในโครงสร้างรายได้ที่กำลังถูกรื้อทิ้งแล้วก็สร้างใหม่เนี่ย ครับ เราจะเห็นเลยค่ะว่าตัวเลขที่ชวนช็อกนี้มันซ่อนกระบวนการเปลี่ยนผ่านทางธุรกิจที่เจ็บปวดแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เอาไว้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะจากรอยร้าวในฐานที่มั่นหลักกันก่อนเลยดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ เพราะไอ้ตัวเลขกำไรที่ร่วงแรงขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้ตกลงมาจากฟ้านะครับแต่มันสะท้อนปัญหาในตลาดประเทศไทยชัดเจนมาก จริงค่ะ งบไตรมาส 1 ปี 69 ระบุว่ากำไรสุทธิของ S&P เหลืออยู่แค่ 60.3 ล้านบาท หายไปเยอะเลยนะคะ ลดลงหนักถึง 64.6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับ แล้วก็หายไปเกือบ 32% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าด้วย ค่ะ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคืออัตรากำไรสุทธิหรือ net margin เนี่ยรูดจาก 11.6% ลงมาเหลือแค่ 4.5% เท่านั้นเอง โอ้โห ในขณะที่รายได้รวมหายไปประมาณ 14%โครงสร้างในบ้านเกิดมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือแบบนี้ค่ะ มันคือภาพสะท้อนของภาวะกำลังซื้อช็อก ในกลุ่มผู้บริโภคระดับฐานรากและวัยรุ่นค่ะ กำลังซื้อช็อกเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สินค้าของเขาไม่ว่าจะเป็นเยลลี่หรือปลาหมึกแผ่นเนี่ย มันจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าที่พึ่งพาการตัดสินใจซื้อแบบฉับพลัน สูงมาก อ๋อ พวก impulsive buying ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แปลว่ามันไม่ใช่ของจำเป็นแบบข้าวสารหรือน้ำปลาที่คุณจดใส่กระดาษมาจากบ้านว่าจะต้องซื้อ ครับ แต่มันคือของที่คุณหยิบติดมือเวลาเดินไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ร้านสะดวกซื้อไงคะ เข้าใจละ ทีนี้พอสภาวะหนี้ครัวเรือนของไทยมันกดดันหนัก คนก็รู้สึกว่าเงินในกระเป๋าฝืดเคือง ประกอบกับผลกระทบต่อเนื่องจากน้ำท่วมภาคใต้ช่วงปลายปีด้วย โดนหลายเด้งเลย ใช่ค่ะ สินค้ากลุ่มสแน็คพวกนี้ก็เลยกลายเป็นรายจ่ายแรกๆที่ผู้บริโภคเลือกที่จะตัดออกจากตะกร้าค่ะ แถมยังต้องเจอกับสงครามตัดราคาของแบรนด์คู่แข่งบนเชลฟ์ที่ดุเดือดสุดๆอีก เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอเบรกตรงนี้นิดนึง ได้ค่ะว่าไงคะ คือถ้าปัญหาเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องตลาดไทยซบเซา คนเดินร้านสะดวกซื้อแล้วหยิบของน้อยลง รายได้มันก็ลดลงไป 14% ถูกไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ทำไมตัวกำไรสุทธิถึงลงลึกไปตั้ง 64% ล่ะครับ คืออัตรากำไรมันไม่ควรจะพังทลายลงมาขนาดนี้สิครับ เว้นเสียแต่ว่าต้นทุนมันบวมขึ้นมาพร้อมๆ กันด้วยหรือเปล่าครับ โอ้โห เป็นข้อสังเกตที่เฉียบขาดมากค่ะ ครับ และนี่ก็คือกุญแจดอกแรกของการเจาะลึกงบตัวนี้เลยนะคะ ฮะ สาเหตุที่กำไรมันหดรุนแรงกว่ารายได้ เป็นเพราะกลไกที่ซ่อนอยู่ในโรงงานผลิตค่ะ ยังไงครับ คือเมื่อยอดขายลดลง สิ่งที่บริษัทต้องทำคือลดกำลังการผลิตลงตามไปด้วยถูกไหมคะ ใช่ครับ ก็ของขายไม่ออกจะผลิตมาตุนไว้ทำไม แต่ปัญหาก็คือพวกค่าใช้จ่ายในการดูแลโรงงาน ค่าเสื่อมเครื่องจักรหรือแบบเงินเดือนพนักงานประจำเนี่ยมันไม่ได้ลดลงตามนะคะ อ๋อ ฟิกคอสมันค้ำคออยู่ เป๊ะเลยค่ะ สิ่งนี้ทำให้เกิดภาวะที่ต้นทุนคงที่ต่อสินค้า1ชิ้นมันพุ่งสูงขึ้น หรือที่ภาษาการเงินเรียกว่าภาวะ underutilization ค่ะ อ๋อ ผมเห็นภาพเลยครับ คือมันเหมือนเราเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเหมาจ่ายค่าเช่าร้านไปแล้วเต็ม100% อ่ะฮะ แต่เดือนนั้นเนี่ยลูกค้าดันเข้าร้านแค่ครึ่งเดียว
ค่าเช่าเฉลี่ยที่ต้องแบกรับต่อก๋วยเตี๋ยว1 ชามที่เราขายได้มันก็เลยแพงขึ้นมหาศาลถูกไหมครับเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะ แล้วกำไรต่อชามก็เลยบางเฉียบลงทันที ใช่ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในจังหวะที่ยอดขายมันฝืดเนี่ยบริษัทเขาก็ไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้ไงคะ ครับ ก็ต้องหาทางดิ้นรน พวกเขาก็ต้องอัดโปรโมชั่นจัดแคมเปญต่างๆ เพื่อกระตุ้นยอดทำให้ค่าใช้จ่ายในการขายและการตลาดเนี่ยพุ่งสวนทางขึ้นไปเกือบ 10% เลยค่ะ โห จ่ายเพิ่มเพื่อยอดที่ไม่มาตามเป้าเนี่ยนะ ใช่ค่ะ มันกลายเป็นภาวะที่เจ็บปวดมากนะคะ คือแบบยอมควักเงินจ่ายค่าโฆษณาเพิ่มขึ้น ในตลาดที่คนไม่อยากจะใช้เงิน อ่ะฮะ ผลลัพธ์ก็คือยอดขายไม่มาตามเป้า อัตรากำไรสุทธิก็เลยถูกบีบอัดจากทั้ง2 ทางเลยค่ะ ทั้งต้นทุนผลิตที่บวมขึ้น และก็ค่าการตลาดที่จมหายไป จนสุดท้ายกำไรเหลือแค่ 4.5% อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนั่นแหละครับ ถูกต้องเลยค่ะ ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสุดๆ ในบ้านเกิดเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ หนักหน่วงเอาการเลย ซึ่งถ้าบ้านกำลังจะไฟไหม้เราก็ต้องมองหาทางหนีไฟถูกไหมครับ แน่นอนค่ะ และสำหรับ SNNP ทางรอดที่ว่านั้นก็คือการเร่งสปีดพุ่งเป้าไปที่เวียดนามครับ ตลาดแห่งความหวังเลยนะคะ แต่ปัญหาคือตอนนี้ตลาดกำลังกังวลว่า ดินแดนแห่งความหวังนี้ มันกำลังกลายเป็นภาระก้อนใหญ่หรือเปล่า น่าคิดนะคะ เพราะถ้าเราดูตัวเลขเศรษฐกิจเวียดนาม ไตรมาสแรกโตทะลุ 7.8% ยอดขายของเขาในเวียดนามเองก็เริ่มฟื้นตัวดีขึ้น เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนแล้ว ใช่ค่ะ ตัวเลขเริ่มมา แต่คำถามคือทำไมกำไรจากฝั่งนู้นถึงยังไม่โผล่มาช่วยพยุงงบรวมเลยล่ะครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่ความตื่นตระหนกของตลาด เข้ามาบดบังกลไกทางธุรกิจที่แท้จริง ยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อย สิ่งที่บริษัทกำลังเจอในเวียดนาม สามารถอธิบายได้ด้วยแนวคิดเรื่องความเหลื่อมล้ำทางเวลาค่ะ ความเหลื่อมล้ำทางเวลา ค่ะ ตอนนี้บริษัทกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ พวกเขากำลังทยอยย้ายฐานการผลิตสินค้ากลุ่มที่มีวอลลุ่มสูงแต่มาร์จิ้นต่ำไปยังโรงงานแห่งใหม่ในเวียดนาม อ๋อ โรงงานที่เพิ่งรันสายการผลิตครบ 3 สายนั่นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ปัญหาคือการย้ายบ้านเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่ะ ให้ผมเดานะ มันคงไม่ใช่แค่แบบสร้างโรงงานเสร็จแล้วเปิดสวิตช์เครื่องจักรรับเงินเลยใช่ไหมครับ โอ้โห ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนค่ะ มันมีรายจ่ายก้อนใหญ่รออยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ มีอะไรบ้างครับ ก็ตั้งแต่การปูพรมสร้างเครือข่ายตัวแทนจำหน่าย การอัดงบการตลาดก้อนโตเพื่อไปแย่งพื้นที่บนชั้นวางสินค้าจากเจ้าถิ่น อันนี้เข้าใจได้ครับ ต้องทุ่มเพื่อแย่งแอร์ไทม์ และที่หนักที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของภาระภาษีค่ะ เอ๊ะ ภาษีมันยังไงครับ คือในช่วงเปลี่ยนผ่านที่โรงงานเวียดนามยังผลิตได้ไม่เต็มศักยภาพเนี่ย บริษัทอาจจะต้องมีการนำเข้าหรือส่งออกวัตถุดิบ ระหว่างบริษัทแม่ที่ไทยกับบริษัทย่อยที่เวียดนามค่ะ อ่าฮะ ซึ่งมันจะเกิดความไม่สอดคล้องกันของต้นทุนและรายได้ทำให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีบางอย่างยังทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ อ๋อ คือจ่ายไปก่อนแต่ยังไม่ได้สิทธิลดหย่อนคืนมาแต่ไม่เต็มหน่วย ประมาณนั้นเลยค่ะ ภาระภาษีตรงนี้ล่ะค่ะที่เข้ามากดดันบรรทัดสุดท้ายอย่างหนัก ครับ มันคือช่วงเวลาที่กราฟผลประกอบการต้องมุดหัวลงไปทำจุดต่ำสุดก่อน เหมือนตัวอักษร J หรือที่ในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า J curve นั่นเองค่ะ ผมขอเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมครับ ได้ค่ะ ลองว่ามาเลย สมมุติเราเล่นเกมแนวสวมบทบาท หรือพวกเกม RPG แล้วเราทุ่มเงินก้อนใหญ่ในเกมไปซื้ออาวุธระดับเทพที่ดรอปในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามมา ฮะ อาวุธชิ้นเนี้ยพลังโจมตีสูงมาก แต่ปัญหาคือเลเวลตัวละครของเราในตอนนี้ มันยังไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำ ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบดึงพลังของอาวุธระดับเทพชิ้นนั้นออกมาใช้ได้ไม่เต็มที่ แถมยังต้องเดินแบกน้ำหนักอาวุธที่หนักอึ้งจนเหนื่อยหอบทำให้ความเร็วลดลงในยกแรกๆ ถูกไหมครับ โห เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ จริงเหรอครับ จริงค่ะ อาวุธระดับเทพที่คุณพูดถึงก็คือตัวโรงงานใหม่ในเวียดนามนั่นแหละค่ะ ฮะ ตามโครงสร้างแล้วเนี่ยโรงงานนี้มีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margins สูงกว่าโรงงานในไทยถึง 3-5% เลยนะคะ โอ้เยอะอยู่นะครับ ใช่ค่ะ ถ้ารันเครื่องได้เต็มร้อยนะคะ แต่ในวันนี้เลเวลตัวละครหรือก็คือยอดขายและปริมาณการผลิตเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่าจุดคุมทุนค่ะ อ๋อ พอรายได้ยังไม่กลบต้นทุนคงที่ แถมยังต้องแบกภาระภาษีกับค่าการตลาดอีก มันก็เลยกลายเป็นน้ำหนักถ่วงที่ดึงกำไรภาพรวม ให้จมลงไปอย่างที่เราเห็นนี่เอง ถูกต้องที่สุดค่ะ ทีนี้พอตัวเลขมันออกมาหน้าตาแบบนี้ สิ่งที่ตามมาติดๆคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่พังทลายครับ ราคาหุ้นนี่ร่วงหลุดหลุยลงมาแรงมาก ตลาดแพนิคพอสมควรเลย
ใช่ครับ ซึ่งสถานการณ์นี้มันก็บีบให้บอร์ดบริหารต้องงัดกลยุทธ์ก้นหีบออกมาป้องกันตัว นั่นก็คือมติการซื้อหุ้นคืนหรือแชร์ buyback ค่ะ วงเงิน 640 ล้านบาทเลยนะคะ ใช่ครับ เพื่อซื้อหุ้นกลับไม่เกิน 40 ล้านหุ้น ภายในช่วงธันวาคม 2567 ถึงมิถุนายน 2568 อ่ะฮะ คือในมุมของกลไกการเงินเนี่ย การเอาเงินบริษัทไปกว้านซื้อหุ้นตัวเองกลับมา มันช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงครับ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ ครับ สมมุติว่าบริษัทคือเค้ก1 ก้อน และจำนวนหุ้นคือจำนวนคนที่มารอแบ่งเค้กกันกินค่ะ โอ้โห หิวเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า การที่บริษัทเอาเงินไปซื้อหุ้นตัวเองกลับมาแล้วตัดทิ้งไปเนี่ย ก็เหมือนการเชิญคนบางส่วนออกจากโต๊ะไปครับ อ๋อ เมื่อคนรอน้อยลง แม้ว่าเค้กจะมีขนาดเท่าเดิม คือแบบกำไรสุทธิเท่าเดิมนะคะ แต่ชิ้นเค้กที่แต่ละคนที่เหลืออยู่จะได้รับมันจะชิ้นใหญ่ขึ้นค่ะ เข้าใจละตัวหารมันน้อยลงนั่นเอง ใช่ค่ะ ในภาษาการเงินเราเรียกกลไกนี้ว่าการทำ EPS accretion หรือการทำให้ตัวเลขกำไรต่อหุ้นมันดูสูงขึ้นค่ะ เป็นการพยุงตัวเลขผลตอบแทนเอาไว้ ในจังหวะที่ธุรกิจหลักกำลังสะดุดสินะครับ ถูกต้องค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับผมขอท้วงตรงนี้แรงๆเลยในฐานะนักลงทุน ว่าไงคะ คือถ้าเราไปดูในงบกระแสเงินสดสิ้นไตรมาส 1 บริษัทมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเหลืออยู่ในมือแค่ 119.9 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขนี้ล่ะค่ะที่เป็นประเด็น การประกาศว่าจะใช้เงินถึง 640 ล้านบาทไปกับการพยุงราคาหุ้นเนี่ยมันไม่ผิดที่ผิดทางไปหน่อยเหรอครับ เป็นคำถามที่จี้จุดมากค่ะ คือในเมื่อสมรภูมิหลักตอนนี้คือเวียดนาม บริษัทควรจะเก็บกระสุนเงินสดทุกบาททุกสตางค์เอาไปอัดฉีดขยายเครือข่ายจัดจำหน่าย หรือทำการตลาดให้มันผ่านจุดคุ้มทุนไวๆไม่ดีกว่าเหรอครับ อ่าฮะ ทำไมถึงเลือกเอาเงินสดมาปกป้องราคาหุ้นแทนล่ะครับ โอ้โห นี่คือประเด็นที่นักวิเคราะห์สถาบันเนี่ยกำลังเถียงกันคอเป็นเอ็นเลยล่ะค่ะคุณจี้ ถูกจุดมาก เหรอครับ แล้วเขามองกันยังไงครับ คือมันมี 2 มุมมองค่ะ มุมมองแรกจากฝั่งบริหาร เขาต้องการใช้เครื่องมือนี้ทำสิ่งที่เรียกว่า market signaling ค่ะ คือการส่งสัญญาณใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณเชิงจิตวิทยาอย่างรุนแรง ไปบอกตลาดว่า เฮ้ย ผู้บริหารดูตัวเลขหมดแล้ว ราคาหุ้นที่ร่วงลงมาตอนนี้เนี่ย มันถูกเกินกว่ามูลค่าพื้นฐานไปมากแล้วนะ อ๋อ เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็พยุงแนวรับไม่ให้เกิดการขายหนีตายไปมากกว่านี้ ใช่ค่ะ นั่นคือมุมของเขานะคะ แปลว่ายอมเสียเงินเพื่อซื้อความเชื่อมั่นว่างั้นเถอะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งซึ่งก็คือมุมที่คุณเพิ่งตั้งคำถามไปเมื่อกี้เลย ครับ นักวิเคราะห์หลายค่ายก็มองว่า การทำแบบนี้มันมีค่าเสียโอกาสมหาศาลเลยค่ะ ชัดเจนครับ เงินตั้ง 600 กว่าล้าน ในภาวะที่บริษัทต้องการความยืดหยุ่นทางการเงินสูงสุด เพื่อเอาไปสู้ศึกในต่างแดนเนี่ย การดึงสภาพคล่องส่วนเกินกลับมาอุ้มราคาหุ้น อาจทำให้บริษัทขยับตัวลำบากขึ้นหากเกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะ จริงครับ กระสุนหมดนี่จบเลยนะ ซึ่งความกังวลนี้ล่ะค่ะที่สะท้อนออกมาในมุมมองของสถาบันการเงินที่เริ่มตีตัวออกห่างแล้ว ถ้างั้นเรามาเจาะดูสายตาของสถาบันการเงินกันเลยดีกว่าครับ ท่ามกลางกระแสเงินสดที่ตึงตัว และการเปลี่ยนผ่านที่ยากลำบากแบบนี้ พวกเขามองร่างทองที่บริษัทสัญญาไว้ยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าตอนนี้สถาบันเริ่มปรับเลนที่ใช้มองหุ้นตัวนี้ใหม่หมดเลยค่ะ ยังไงครับ มีค่ายไหนบ้าง อย่างค่าย InnovestX นะคะ ก็ออกมาปรับลดมุมมองลงเหลือแค่ neutral หรือเป็นกลางแล้วค่ะ โห จากที่เคยมองบวกเลยครับ ใช่ค่ะ พร้อมกับหันประมาณการกำไรแล้วก็ราคาเป้าหมายลงด้วย แล้วค่ายอื่นล่ะครับ หรือแม้แต่ค่ายฟินแลนเซียที่ก่อนหน้านี้เคยมองโลกในแง่ดีมากๆ แบบให้เป้าหมายราคาทะลุ 20 บาทไปเลยเนี่ย ครับ ก็ยังต้องยอมถอยกลับมาทบทวนปรับลดเป้าลงมาเหมือนกันค่ะ สรุปง่ายๆคือ ตลาดเคยให้ค่าหุ้นตัวนี้ ในฐานะหุ้นเติบโตสูงหรือ growth stock ที่มีสตอรี่เวียดนามเป็นตัวชูโรงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ภาพงบที่ออกมาเนี่ยทำให้สถาบันลดระดับมันลงมาเป็นแค่หุ้นรอฟื้นตัวหรือ turnaround stock ที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอีกพักใหญ่เลยค่ะ แล้วในแง่ของความถูกแพงล่ะครับ สมมุติว่าราคาหน้ากระดานมันร่วงลงมาอยู่แถวๆ 6.85 บาท ฮะ หลายคนอาจจะคิดว่า โห ลงมาเยอะขนาดนี้ของถูกแน่ๆ ราคานี้มันพอจะมีเบาะรองรับความเสี่ยงให้เราบ้างไหมครับ ระวังกับดักตัวเลขตรงนี้ให้ดีเลยนะคะ เอ้าทำไมล่ะครับ คือเวลาเราดูความถูกแพงเนี่ย เรามักจะดูค่า PE หรือ price to earning ratio ใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นตัวชี้วัดพื้นฐานเลย ตอนนี้ PE ของบริษัทดีดตัวขึ้นไปอยู่ที่ราวๆ 15.10 เท่าค่ะ
เดี๋ยวนะครับหุ้นลงมาขนาดนี้ทำไม PE ยังดูสูงแล้วครับ คำตอบคือจำสูตร PE ได้ไหมคะ ราคาหรือ price หารด้วยกำไรหรือ earning อ่าฮะ การที่ตัวหารคือกำไร มันหดตัวรุนแรงถึง 64%เนี่ย มันก็เลยดันให้สัดส่วน PE พุ่งทะยานขึ้นค่ะ ไม่ใช่เพราะหุ้นกำลังได้รับความนิยมนะคะ อ๋อ คือราคาหุ้นร่วงลงมาก็จริงแต่กำไรมันร่วงหนักกว่า ราคานี้ก็เลยยังไม่ได้ถูกอย่างที่ตาเห็น ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วถ้าเราไปดูอีกค่าหนึ่งคือ PBV หรือมูลค่าหุ้นเทียบกับมูลค่าทางบัญชี ครับ ค่านี้ว่าไงครับ ตอนนี้มันทรงตัวอยู่แถว 2.55 ถึง 2.70 เท่าค่ะ แปลว่าอะไรครับเนี่ย แปลว่าคนที่ซื้อหุ้นราคานี้ยังยอมจ่ายแพงกว่ามูลค่าสินทรัพย์จริงๆของบริษัทถึงเกือบ 3 เท่าตัวเลยนะคะ โห นั่นหมายความว่าตลาดยังคงให้ราคาพรีเมียมกับความน่าเชื่อถือของแบรนด์ และความหวังในเวียดนามอยู่ค่ะ ครับ ดังนั้นเบาะรองรับความเสี่ยงหรือ margin of safety จริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้หนาอย่างที่หลายคนคิดนะคะ ถ้ายอดขายในเวียดนามเกิดสะดุด หรือช้ากว่าแผนไปอีกนิดเดียว ฟังแล้วเสียวสันหลังเลยครับ ถ้าพื้นฐานยังมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่แบบนี้ งั้นเรามากางแผนที่กราฟเทคนิคกันบ้างดีกว่าครับ ได้ค่ะ ในเมื่อสถาบันบอกว่ารอดูท่าที แล้วกราฟเทคนิคบอกอะไรเราครับ ตรงไหนคือจุดชี้เป็นชี้ตาย ในภาษากราฟเทคนิค ตอนนี้ราคาลงมาทดสอบแนวกำแพงเหล็กด่านสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงไหนครับ นั่นคือแนวรับสำคัญ หรือ support zone แถว 6.40 ถึง 6.60 บาทค่ะ ทำไมตรงนี้ถึงสำคัญครับ เพราะมันคือจุดต่ำสุดในรอบ 1 ปีเต็มค่ะ ลองนึกภาพจิตวิทยาของนักลงทุนที่เคยซื้อหุ้นตัวนี้เมื่อปีที่แล้วดูสิคะ อ่ะฮะ พอราคาลงมาแตะจุดเดิม พวกเขาจะจ้องหน้าจอแล้วก็ตัดสินใจว่า จะยอมตัดใจขายทิ้งเพื่อหนีตายหรือ cut loss หรือจะฮุดสู้เอาเงินก้อนใหม่มาซื้อถั่วเฉลี่ยเพื่อดันราคาขึ้นไป อ๋อ ตรงนี้คือแนวปะทะเดือดเลยสินะครับ ใช่ค่ะ ส่วนถ้าจะล้างภาพขาลงแล้วกลับมาเป็นขาขึ้นให้ได้เนี่ย ราคาต้องมีแรงทะลวงแนวต้านในสำคัญที่โซน 7.00 ถึง 7.25 บาทขึ้นไปยืนให้ได้ก่อนค่ะ แล้วมันพอจะมีสัญญาณชีพจรดีๆ ให้ใจชื้นบ้างไหมครับ หรือว่ากราฟชี้ลงเหวอย่างเดียวเลย มีแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็กๆ อยู่ค่ะ ยังไงครับ ถ้าเราไปดูเครื่องมือวัดโมเมนตัมที่เรียกว่า RSI ตอนนี้กราฟมันมุดลงมาอยู่ในโซนที่เรียกว่า oversold อย่างชัดเจนแล้วค่ะ อธิบายง่ายๆให้ทุกคนเห็นภาพหน่อยครับ มันเหมือนหนังยางที่ถูกดึงจนตึงเปรี้ยสุดขีดอะค่ะแรงขายมันเริ่มถูกเทออกมาจนหมดแม็กซ์แล้ว ครับ ในทางจิตวิทยาเมื่อคนที่อยากขายได้ขายไปหมดแล้ว มันมักจะมีจังหวะที่ราคาเด้งกลับขึ้นมาสั้นๆ หรือที่เราเรียกว่า technical rebound ได้ค่ะ อ๋อ พอจะหายใจหายคอได้บ้าง แต่ย้ำนะคะว่าเป็นการเด้งเพื่อระบายความตึงของกราฟ ไม่ใช่การเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นยาวๆค่ะ ชัดเจนครับ สรุปก็คือ ทั้งกลไกธุรกิจและกลไกราคากำลังอยู่ในจุดวัดใจที่ตึงเครียดสุดๆเลยนะครับ ใช่ค่ะ เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่โครงสร้างในไทยที่สั่นคลอน ภาระภาษีในเวียดนาม ไปจนถึงความพยายามงัดกลยุทธ์ซื้อหุ้นคืนมาสู้ของบอร์ดบริหาร คุณมองว่าภาพรวมทั้งหมดนี้ เราควรกำหนดจุดตัดสินใจหรือขมวดปมเรื่องนี้ยังไงดีครับ จุดตัดเชือกหรือบททดสอบสำคัญของสงครามครั้งนี้เรายกให้ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงเลยค่ะ ไตรมาสหน้านี้เอง ใช่ค่ะ มันคือการแข่งกับเวลาอย่างแท้จริงเลยค่ะ คำถามเดียวที่เราต้องตามหาคำตอบคือ การเร่งเครื่องยอดขายจากโรงงานในเวียดนาม จะสามารถทะลุจุดคุ้มทุนและเริ่มกวาดมาจิ้นกับเข้าบริษัทได้ทันเวลาก่อนที่บาดแผลจากกำลังซื้อที่หดหายในประเทศ จะกัดกินโครงสร้างบริษัทลึกไปกว่านี้หรือเปล่า โห เป็นคำถามที่สะท้อนภาพรวมได้คมมากครับ นี่คือสมการเดียวที่ตัดสินเลยค่ะ ว่าร่างทองจะมีอยู่จริง หรือเป็นแค่ภาพลวงตาค่ะ เป็นบทสรุปที่เห็นภาพการต่อสู้ชัดเจนมากครับ แต่ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยประเด็นยั่วคิดอย่าง ให้ทุกท่านลองเอาไปคบคิดต่อนอกเหนือจากเรื่องของงบการเงินครับ ประเด็นไหนคะ น่าสนใจ คือการย้ายฐานผลิตไปเวียดนามเพื่อแก้ปัญหาต้นทุนเนี่ย มันคือเรื่องของการจัดการหลังบ้านที่แก้ได้ด้วยเงินและเวลา ถูกไหมครับ อ่าฮะ ใช่ค่ะ แต่คำถามที่น่ากลัวและใหญ่กว่านั้นมาก คือเรื่องของแบรนด์ครับ แบรนด์เหรอคะ ครับ สินค้าอย่างเจเล่หรือเบนโตะที่อยู่คู่ตะกร้าช้อปปิ้งของคนไทยนานๆแสนนาน ในมุมของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย มันเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่า จุดอิ่มตัว หรือหมดความตื่นเต้นไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห เป็นประเด็นที่ชวนคิดมากค่ะ คือการที่ยอดขายตก มันเป็นเพราะเศรษฐกิจแย่ คนไม่มีเงินจริงๆ หรือเป็นเพราะเด็กรุ่นใหม่มีตัวเลือกสแน็คอื่นๆที่ดึงดูดกว่า นั่นสิคะ
แล้วสินค้าพรีเมียมไลน์ใหม่ๆที่บริษัทกำลังเข็นออกมาสู้เนี่ยจะสามารถไล่มนต์เรียกเสน่ห์ของแบรนด์ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งไหมตัวเลขบนกระดาษอาจจะบอกสถานะทางการเงินก็จริงครับแต่ความรู้สึกของผู้บริโภคต่างหากที่จะเป็นคนตัดสินมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจในระยะยาวลองฝากไปหาคำตอบกันดูนะครับ เห็นด้วยทุกประการเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามการเจาะลึกอย่างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอดซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งเข้ามา ซึ่งช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราให้มีพลังงานในการค้นคว้าข้อมูลมาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตาม และแชร์การวิเคราะห์นี้ต่อด้วยนะครับ เพื่อให้มดงานทุกคนก้าวข้ามทุกความผันผวน และล่างทองไปด้วยกันครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน